ใครที่มีพุงหมาน้อยพุงล่างย้อยเหมือนผมนะครับมาทางนี้เรามาจัด5ท่านี้ไปด้วยกันครับท่านี้นะครับจะได้กล้ามเนื้อด้านข้างนะวันนี้มีตัวช่วยครับนอกจากที่จะเอาหมอนมานอนแล้วก็ยังมาใช้ในการทำท่านี้ได้ด้วยครับต่อด้วยท่านี้ครับจะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างครับเราจะโฟกัสไปที่หน้าท้องด้านล่างให้มันตึงๆนะครับแล้วก็สลับผ่อนคลายสักเล็กน้อยนะครับบิดไปมาซ้ายขวานะครับแล้วก็ตามด้วยท่านี้ครับก็จะได้กล้ามเนื้อข้างลำตัวเช่นกันครับเป็นท่าง่ายๆครับใครๆก็ทำได้นะแล้วก็บรรจบด้วยท่าแพลงครับท่านี้จะได้กล้ามเนื้อทั้งแกนกลางลำตัวเลยครับแต่ละท่าใช้เวลา45วินาทีแล้วก็พัก15วินาทีครับแล้วก็ทำวนแบบนี้ไปครับ3รอบครับท่าวันนี้ครับลุยกันไปครับสไลด์พุงมาน้อยไปด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ